กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้าน PSV แห่งดินแดนกังหันลมเนเธอร์แลนด์ได้มีเด็กหนุ่มอัจฉริยะคนหนึ่งชื่อว่าโคดี้กักโปเขาเป็นเด็กที่เรียกได้ว่าฉลาดล้ำและอัจฉริยะสุดๆในเรื่องของเทคโนโลยีทำให้เขาสามารถช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน PSV ได้เป็นอย่างดีและได้รับการเชิดชูจากคนทั้งหมู่บ้านมาตลอดตัวกักโปนั้นโด่งดังมาจากช่อง YouTube ของหมู่บ้านโดยในคลิปเขาได้โชว์ศักยภาพต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการสร้างหุ่นยนต์สร้าง AI เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะภาษาไหนหรือรูปแบบใดเขาก็สามารถทำได้หมดและล่าสุดเขาได้เป็นตัวแทนชาวเนเธอร์แลนด์ไปแข่งขันแฮกเกอร์ทอนระดับโลกและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนทำให้คนที่ได้เห็นฝีมือของเขาต่างออกมายอมรับว่าเขาคือหนูน้อยมหัศจรรย์ผู้ที่จะมาเป็นอนาคตของโลกด้วยความสามารถที่เหลือล้นของกักโปทำให้ตัวเขากลายเป็นที่สนใจจากบริษัทและองค์กรชั้นนำทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูสเปอร์และเรอัลมาดริดครั้งหนึ่งบริษัทลีดหนึ่งในบริษัทมีชื่อจากดินแดนคุมอิงได้ส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมารับกักโปถึงหน้าบ้านแต่ก็ต้องถูกกักโปปฏิเสธไปไม่ยอมขึ้นเครื่องบินไปด้วยเพราะตัวกักโปนั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเขานั้นจะต้องเข้าไปทำงานกับบริษัทชั้นนำของโลกเท่านั้นและแล้ววันนั้นก็มาถึงเมื่อองค์กรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดองค์กรเทคโนโลยีชื่อดังแห่งดินแดนคุมอิงได้เริ่มเดินเรื่องการคว้าตัวกักโปมาทำงานด้วยอย่างจริงจังเพราะพวกเขากำลังมองหาโปรแกรมเมอร์ฝีมือดีมาเป็น Head Developer ของโปรเจกต์ใหม่ของพวกเขาประกอบกับอีริกเทนฮากผู้อำนวยการคนปัจจุบันของแมนยูก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับกักโปจึงน่าจะคุยและตกลงกันง่ายทำให้พวกเขามีความมั่นใจว่ากักโปจะต้องเข้ามาทำงานในแมนยูอย่างแน่นอนและหลังจากการโน้มน้าวอยู่พักใหญ่แมนยูก็สามารถทำให้กักโปตบปากรับคำตอบตกลงว่าจะไปทำงานกับแมนยูด้วยสัญญาปากเปล่าได้สำเร็จและเมื่อข่าวที่น่ายินดีนี้ได้ล่วงรู้ไปถึงบรรดาพนักงานและเหล่าสาวกของแมนยูก็ทำให้พวกเขาดีใจเป็นอย่างมากเมื่อได้รู้ว่าพวกเขากำลังจะได้เด็กหนุ่มอัจฉริยะคนนี้มาทำงานด้วยจึงมีการทำคลิปต้อนรับและติดป้ายบิลบอร์ดเพื่อรอต้อนรับกักโปและดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นสวยงามและจบดังเทพนิยายแต่ความเป็นจริงกลับไม่ได้สวยงามแบบนั้นเพราะในขณะนั้นแมนยูเองก็มีปัญหาภายในและเกิดการเปลี่ยนแปลงย้ายตัวพนักงานกันมากมายทำให้การเซ็นสัญญาของกักโปนั้นล่าช้าลงแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะได้ตัวเด็กหนุ่มคนนี้ไปอย่างแน่นอนเพราะพวกเขาได้ตกลงกันไว้แล้วจึงบอกกับกักโปว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะช่วงฤดูหนาวเทนฮากจะนั่งรถไปรับกักโปมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองเมื่อถึงฤดูหนาวตามที่นัดก็ได้มีรถคันหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้านกักโปจริงๆทางกักโปก็เดินขึ้นรถมาอย่างไม่ลังเลเพราะคิดว่านี่แหละคือรถคันที่ตนได้นัดหมายไว้แต่เมื่อกักโปได้ขึ้นรถมาแล้วเขากลับพบว่าคนในรถนั้นไม่ใช่คนที่มาจากแมนยูแต่คนในรถนั้นกลับกลายเป็นคนจากบริษัทลิเวอร์พูลบริษัทคู่รักคู่แค้นขององค์กรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำมาโดยเวอร์จิลฟานไดค์รุ่นพี่ในโรงเรียนของกักโปและเป๊ปไลเดอร์ผู้ช่วยส่วนตัวของเจอร์เก้นคล็อปประธานบริษัทลิเวอร์พูลคนปัจจุบันโดยทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มาจากดินแดนกังหันลมและรู้จักมักเชื้อกักโปเป็นอย่างดีพวกเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็ยื่นสัญญาให้กับกักโปและบอกว่าเซ็นซะสัญญาจ้างของลิเวอร์พูลนั้นยอดเยี่ยมและเพอร์เฟกต์จนกักโปยังตกใจเพราะลิเวอร์พูลนั้นพร้อมจ่ายเงินเดือนตามที่กักโปต้องการและมีสวัสดิการที่ยอดเยี่ยมเรียกได้ว่ามีทุกๆอย่างที่เขาต้องการและรอคอยมาตลอดทำให้กักโปตัดสินใจเซ็นสัญญาร่วมงานกับทางฝั่งลิเวอร์พูลในทันทีทางด้านของแมนยูด้วยความที่พวกเขาตายใจคิดว่าสัญญาปากเปล่าก็เพียงพอแล้วจึงได้เดินทางไปรับกักโปล่าช้าโดยความที่ไม่ได้วางแผนการเดินทางที่ดีพอทำให้เลี้ยวผิดเข้าแยกอโศกไปเจอกับรถติดเป็นเวลานานจนไปไม่ถึงเสียทีและพลาดการคว้าตัวกักโปในที่สุดทุกๆอย่างอาจจะดูเหมือนเรื่องบังเอิญและนี่เป็นแค่การเซ็นสัญญาว่าจ้างพนักงานธรรมดาแต่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้กลับเป็นแผนการที่บริษัทลิเวอร์พูลเตรียมการไว้เป็นอย่างดีมาตั้งแต่ต้นโดยเริ่มมาจากพวกเขาทราบดีตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวกักโปนั้นเตรียมตัวย้ายไปทำงานกับแมนยูและมีการพูดคุยเจรจากันพ
พวกเขาจึงได้แอบดักฟังและเก็บรวบรวมข้อมูลที่กักโปต้องการทั้งหมดหลังจากนั้นยังส่งฟานไดค์ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ให้ไปตีเนียนตีซีกับกักโปในช่วงเก็บตัวและแข่งขันแฮกเกอร์ทอนระดับโลกซึ่งฟานไดค์ก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดีทำการประกบอยู่ข้างตัวกักโปไม่ห่างคอยเล้าหรือกักโปอยู่ตลอดเวลาและพูดชมบริษัทลิเวอร์พูลกอกหูให้ฟังแบบไม่ขาดปากจนกักโปเคลิ้มตามและสุดท้ายเมื่อทางลิเวอร์พูลสืบทราบมาแล้วว่าทางแมนยูเตรียมตัวไปรับกักโปอย่างไรทั้งเรื่องรถสถานที่และวันเวลาพวกเขาจึงสามารถไปปิดกั้นถนนและป่วน GPS ของทางแมนยูบังคับให้แมนยูไม่มีทางเลือกจำเป็นที่จะต้องไปทางแยกอโศกที่ว่ากันว่าการจราจรติดขัดที่สุดในโลกจนไม่สามารถไปรับกักโปได้ตรงเวลาและทำการปลอมแปลงรถของตัวเองให้เหมือนกับแมนยูเพื่อสวมรอยไปรับกักโปได้อย่างง่ายดายจากเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้บริษัทลิเวอร์พูลสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวกักโปไปได้อย่างไม่ยากเย็นตัดหน้าตัวเต็งอย่างแมนยูไปอย่างน่าเจ็บแค้นใจเหลือไว้ก็เพียงรูปตัดต่อให้พวกเขาดูต่างหน้าและหลังจากนี้เมื่อลิเวอร์พูลได้ตัวกักโปไปแล้วจะทำให้บริษัทของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่กักโปจะเป็นอัจฉริยะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อให้คลิปของเราถูกกระจายและมองเห็นได้มากขึ้นเราจะได้มีเพื่อนมาเมาเรื่องฟุตบอลด้วยกันดูฟุตบอลสนุกนะอย่าไปซีเรียสกับมันมากขอบคุณครับ